สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้วันนี้จะเสนอตอนสุดท้ายของเรื่องสงครามอ่าวดังนั้นเราจะมาดู Operation Desert Storm หรือปฏิบัติการโล่ทะเลทรายเป็นกลยุทธ์ของสหรัฐเพื่อต่อต้านอิรักจากการรุกรานคูเวตในวันที่ 2 สิงหาคม 1990 อิรักทำการบุกยึดคูเวตโดยภารกิจเสร็จสิ้นภายในเพียง 36 ชั่วโมง และอิรักได้ประกาศให้คูเวตเป็นรัฐที่ 19 ของอิรัก เพื่อรักษาความชอบธรรมของการแทรกแซงทางทหารในตะวันออกกลางสหรัฐอเมริกากำลังพยายามทางการทูตผ่านสหประชาชาติแต่ในขณะเดียวกันก็เตรียมวางแผนทำสงครามไปพร้อมๆกันถ้าสหรัฐอเมริกาเข้าแทรกแซงตะวันออกกลางเพียงลำพังเมื่อมีความกังวลเกี่ยวกับการถูกมองว่าเป็นผู้รุกรานตะวันออกกลางพวกเขาจึงก่อตั้งกองกำลังข้ามชาติที่มีหลายประเทศเข้าร่วมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเขาพยายามอย่างหนักที่จะให้ประเทศอาหรับในตะวันออกกลางเข้าร่วมในกองกำลังข้ามชาติโดยเฉพาะเพื่อให้อียิปต์ซึ่งมีอิทธิพลในตะวันออกกลางเข้าร่วมในกองกำลังข้ามชาติสหรัฐเสนอเงื่อนไขยกหนี้ให้อียิปต์จำนวน 90,000 ล้านดอลลาร์และเสนอเงื่อนไขหลายประการแก่ตุรกีและซีเรียเพื่อให้พวกเขาเข้าร่วมในกองกำลังข้ามชาติด้วยและด้วยการให้ข้อมูลดาวเทียมอันเป็นเท็จแก่ซาอุดิอาระเบียว่ากองกำลังอิรักกำลังเคลื่อนเข้าใกล้ที่ชายแดนซาอุดิอาระเบียดังนั้นซาอุดิอาระเบียจึงอนุญาตให้สหรัฐและกองกำลังข้ามชาติไปประจำการอยู่ในซาอุดิอาระเบียในนามของการป้องกันประเทศซาอุดิอาระเบียปฏิบัติการ Desert Shield จึงถูกดำเนินการก่อนและซาอุดิอาระเบียเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดของกองกำลังข้ามชาติในช่วงสงครามอ่าวความสำคัญของซาอุดิอาระเบียในสงครามอ่าวนั้นชัดเจนในคำพูดของวิลเลียม กัสปาโกนิสซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายขนส่งของสหรัฐโดยเขากล่าวว่าถ้าหุ้นส่วนของเรายากจนเป็นศัตรูหรือทั้งสองอย่างเราคงอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากขณะเตรียมทำการสงครามสหรัฐได้ยื่นคำขาดต่ออิรักผ่านคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติโดยให้ถอนตัวออกจากคูเวตภายในวันที่ 15 มกราคม 1991 กองทัพสหรัฐเตรียมทำสงครามกับอิรักมีทหารสหรัฐประมาณ 700,000 นายกองกำลังข้ามชาติประมาณ 300,000 นายจาก 34 ประเทศเรือบรรทุกเครื่องบิน 6 ลำเรือจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบก 22 ลำเรือผิวน้ำประมาณ 60 ลำเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินทิ้งระเบิดประมาณ 1,300 ลำและรถถังประมาณ 2,000 คันสหรัฐเริ่มปฏิบัติการโล่ทะเลทรายในวันที่ 17 มกราคมเมื่อกองกำลังอิรักไม่ถอนกำลังภายในวันที่ 15 มกราคมซึ่งเป็นเส้นตายในการยื่นคำขาดสหรัฐอเมริกาใช้แนวคิด Air Land Battle หรือเป็นการผสมผสานระหว่างกองกำลังทางอากาศและกำลังภาคพื้นดินเป็นครั้งแรกในสงครามอ่าวซึ่งหลักการนี้เป็นหลักการด้านสงครามที่พัฒนาขึ้นในยุโรปเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการทำสงครามกับสหภาพโซเวียตกล่าวโดยย่อก็คือ Air Land Battle เป็นกลยุทธ์ที่ขยายสนามรบไปทางด้านหลังของศัตรูและกำจัดสิ่งที่ใช้เพื่อการรบที่สำคัญเช่นศูนย์บัญชาการและควบคุมฐานทัพอากาศและหน่วยสำรองที่อยู่ด้านหลังเพื่อให้กองกำลังฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ด้านหน้าไม่สามารถรักษาแนวรบด้านหน้าไว้ได้ดังนั้นการดำเนินการของสงครามอ่าวจึงเริ่มขึ้นใน 4 ระยะโดยระยะที่ 1 คือการกำจัดสิ่งอำนวยความสะดวกด้านคำสั่งและการสื่อสารโรงไฟฟ้านิวเคลียร์โรงงานพลังงานไฟฟ้าโรงงานอาวุธชีวภาพและเคมีในกรุงแบกแดดประเทศอิรักระยะที่ 2 คือการตัดเสบียงของกองกำลังอิรักโดยการตัดเส้นทางสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการขนส่งรวมทั้งโรงงานอาวุธยุทโธปกรณ์ทางรถไฟและสะพานระยะที่ 3 ทิ้งระเบิดลงในกองทัพอิรักและกองกำลังติดอาวุธประจำการในคูเวตและระยะที่ 4 กองกำลังภาคพื้นดินที่ได้รับการสนับสนุนจากทางอากาศทำการทำลายกองทัพอิรักในคูเวตและนี่ก็เป็นการดำเนินการใน 4 ขั้นตอนตามหลักยุทธศาสตร์นี้ปฏิบัติการตัดระบบป้องกันภัยทางอากาศและสิ่งอำนวยความสะดวกหลักในกรุงแบกแดดเมืองหลวงของอิรักเริ่มตั้งแต่วันที่ 17 มกราคมโดยเฮลิคอปเตอร์อาปาชีจำนวน 6 ลำได้จอดที่ระดับความสูงต่ำและตัดสัญญาณเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้า 2 เครื่องออกด้วยการใช้เครื่องบินขับไล่ล่องหน F-117 สามารถโจมตีศูนย์ควบคุมเรดาร์ป้องกันภัยทางอากาศและศูนย์บัญชาการสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการสื่อสารและกริดไฟฟ้าที่อยู่ลึกเข้าไปในกรุงแบกแดดได้อย่างแม่นยำ
ด้วยระเบิดอาชญะที่นำด้วยเลเซอร์ GBU-12 Payway และ GBU-28 Bunker Buster นอกจากนี้ในทางด้านทะเลยังใช้ขีปนาวุธร่อนทมาฮอคเพื่อโจมตีฐานเรดาร์และสิ่งอำนวยความสะดวกเชิงยุทธศาสตร์ใช้โดรน DM-141 เป็นเหยื่อล่อเพื่อตรวจจับตำแหน่งของเรดาร์และขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานและ Y-Weasel F4G ซึ่งพัฒนาขึ้นเพื่อจุดประสงค์ในการถอดระบบป้องกันภัยทางอากาศถูกนำมาใช้และระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิรักถูกทำลายอย่างทั่วถึงภายใน 24 ชั่วโมงของวันนั้นเครื่องบินขับไล่ของกองกำลังข้ามชาติบินกว่า 2,000 เที่ยวและ 95% ของเรดาร์อิรักถูกทำลายในสัปดาห์ต่อมาในขณะนั้นเครื่องบินรบรุ่นล่าสุดของกองทัพอากาศอิรักได้แก่ French Mirage F1 และ MiG-29 ของโซเวียตได้เข้าร่วมในการต่อสู้ทางอากาศกับเครื่องบินขับไล่ข้ามชาติแต่เครื่องบินรบประมาณ 40 ลำถูกยิงโดยเครื่องบินขับไล่ข้ามชาติที่ได้รับการสนับสนุนจากเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าดังนั้นกลยุทธ์ของกองทัพอากาศอิรักจึงเปลี่ยนไปเป็นเพื่อรักษาเครื่องบินขับไล่มากกว่าการสู้รบและสูญเสียเครื่องบินไปเป็นผลให้เครื่องบินรบประมาณ 150 ลำหนีไปอิหร่านภายใต้ข้อตกลงกับอิหร่านแต่หลังสงครามอิหร่านปฏิเสธที่จะส่งคืนเครื่องบินขับไล่เหล่านี้ไปยังอิรักโดยอ้างว่าเป็นการชดใช้สำหรับสงครามอิหร่านอิรักที่ต่อสู้มาเป็นเวลา 8 ปีการวางระเบิดนี้ดำเนินไปเป็นเวลา 42 วันและตามหลักการปฏิบัติระยะที่ 4 ในที่สุดเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ปฏิบัติการภาคพื้นดินได้เริ่มต้นขึ้นกับกองกำลังอิรักที่ประจำการอยู่ในคูเวตปฏิบัติการภาคพื้นดินได้ดำเนินการใน 4 สถานที่หลักอย่างแรกเมื่อพิจารณาถึงกลยุทธ์การป้องกันของกองทัพอิรักกองทัพอิรักได้ส่งกำลังทางทหารบนชายฝั่งด้านขวาของคูเวตเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกโดยกองกำลังข้ามชาติและสร้างแนวป้องกันด้วยทุ่นระเบิดและสนามเพาะที่ชายแดนกับซาอุดิอาระเบียและหน่วยรถถังที่ประจำการอยู่หลังแนวป้องกันและทางด้านหลังคือกองทหารชั้นยอด Republican Guard เป็นหน่วยที่เก่งที่สุดที่ถูกส่งไปประจำการกล่าวอีกในหนึ่งก็คือกลยุทธ์ของกองทัพอิรักเป็นกลยุทธ์แบบดั้งเดิมในการสร้างความเสียหายอย่างมีนัยสำคัญแก่กองกำลังข้ามชาติด้วยแนวป้องกันหลักและแนวป้องกันรองที่ประกอบด้วยหน่วยคุ้มเกราะจากนั้นโจมตีครั้งสุดท้ายด้วยหน่วย Republican Guard ที่ทรงพลังดังนั้นกลยุทธ์ของกองกำลังข้ามชาติคือการล่อลวงกองกำลังอิรักบนชายฝั่งโดย Navy SEALs ซึ่งเป็นกองกำลังพิเศษราวกับว่าพวกเขากำลังดำเนินการปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกนาวิกโยธินและกองกำลังพันธมิตรอาหรับบุกเข้าไปยังคูเวตจากชายแดนซาอุดิอาระเบียส่วนกองกำลังข้ามชาติรวมทั้งกองทัพที่ 7 ของสหรัฐซึ่งเป็นหน่วยรบที่เก่งที่สุดโจมตีเข้าด้านซ้ายของคูเวตผ่านทะเลทรายและกองกำลังข้ามชาติอีกกลุ่มก็กำลังมุ่งหน้าไปยังทางด้านหลังของอิรักเพื่อทำการปิดกั้นเส้นทางการล่าถอยของกองทัพอิรักเหตุผลที่สามารถโจมตีด้านซ้ายของคูเวตผ่านทะเลทรายได้ก็เพราะ GPS สงครามอาหรับเป็นสงครามครั้งแรกที่ใช้ระบบ GPS และเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ปฏิบัติการล่อลวงบริเวณชายฝั่งทะเลและการโจมตีผ่านชายแดนซาอุดิอาระเบียก็เริ่มต้นขึ้นสหรัฐอเมริกาประมาณการว่าทหารอิรักประมาณ 500,000 นายประจำการอยู่ในคูเวตแต่กองทัพอิรักส่วนใหญ่ที่สูญเสียความตั้งใจที่จะต่อสู้ในการโจมตีทางอากาศได้หนีไปแล้วและอีก 70,000 นายยอมจำนนกล่าวกันว่าสงครามอาหรับเป็นสงครามที่มีการต่อสู้รถถังครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 แม้จะเป็นสงครามรถถังแต่ก็เป็นชัยชนะฝ่ายเดียวของกองกำลังข้ามชาติรถถัง M1A1 Abrams ของสหรัฐทำลายรถถังที่ 72 ที่ระยะ 3 กิโลเมตรในขณะที่รถถังหลักของอิรักที่ 72 ต้องเข้าใกล้ภายใน 1 กิโลเมตรเพื่อทำลายรถถัง M1A1 ที่ 72 ยิง 3 รอบต่อนาทีเนื่องจากระบบโหลดอัตโนมัติแต่ M1A1 สามารถยิงได้เร็วขึ้นด้วยการบรรจุกระสุนด้วยตัวโหลดจากจำนวนรถถัง 5,800 คันที่กองทัพอิรักมีประมาณ 3,475 คันถูกส่งไปยังคูเวตและมีเพียง 842 คันที่เหลืออยู่หลังจากการรบเมื่อสงครามดำเนินไปโดยการลุกเพียงฝ่ายเดียวในที่สุดกองทัพอิรักก็ตัดสินใจถอยทัพอย่างไรก็ตามในขณะที่เครื่องบินขับไล่ของกองกำลังข้ามชาติเปิดฉากโจมตีทางอากาศกราดใส่กองกำลังอิรักที่ถอนกำลังโดยใช้เส้นทางหลวง
รถ 2,000 คันถูกทำลายบนทางหลวงและทหารอิรักจำนวนมากถูกสังหารถนนสายนี้จึงถูกเรียกว่าทางหลวงสายมรณะซึ่งฝังใจผู้คนทั่วโลกเป็นสัญลักษณ์แทนโศกนาฏกรรมของสงครามอ่าวและเหตุการณ์นี้จึงเป็นโอกาสทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วโลกเกี่ยวกับสหรัฐเริ่มทวีมากขึ้นสิ่งที่สร้างความประหลาดใจคือประธานาธิบดีบุชจึงรีบประกาศยุติสงครามด้วยเหตุนี้สงครามจึงเสร็จสิ้นภายใน100ชั่วโมงหลังจากการเริ่มการต่อสู้ภาคพื้นดินเมื่อพิจารณาจากขนาดความเสียหายทั้งสองฝ่ายแล้วทหารในกองกำลังข้ามชาติจำนวน292นายถูกสังหารขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตในกองกำลังอิรักประมาณมากกว่า 100,000 นายแม้ว่ารถถัง30คันของกองกำลังข้ามชาติจะถูกทำลายแต่รถถังมากกว่า 3,000 คันของกองทัพอิรักถูกทำลายแสดงว่าเป็นสงครามฝ่ายเดียวหลังสงครามอ่าวโลกได้รับการจัดระเบียบใหม่ให้อยู่ในระเบียบโลกที่มีสหรัฐเป็นศูนย์กลางอาวุธและกลยุทธ์ใหม่ที่ใช้ในสงครามอ่าวได้กระตุ้นให้จีนและรัสเซียส่งเสริมการพัฒนากองกำลังทางอากาศและอาวุธต่างๆนอกจากนี้ยังเป็นสงครามที่ทำให้โลกไม่มั่นคงมากขึ้นเพราะนำไปสู่สงครามในอัฟกานิสถานและอิรักและนักประวัติศาสตร์ยังมองว่าสงครามอ่าวเป็นจุดเริ่มต้นของการตกต่ำของสหรัฐอเมริกาวันนี้ก็มารับชมตอนที่3ซึ่งเป็นตอนจบของสงครามอ่าวกันแล้วนะคะขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมติดตามและสนับสนุนช่องมาโดยตลอดและท่านผู้ชมยังสามารถเป็นผู้สนับสนุนช่องเพื่อช่องสามารถดำเนินแบบนี้ต่อไปได้โดยการโอนเงินผ่านเลขที่บัญชีที่ขึ้นให้อยู่นี้ขอขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ